วัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมหมูมันได้ทำอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผมก็ทำมันตามมันอยู่ผมเพิ่งหลุดมาเล่นเมื่อกี้มันได้ทำอะไรไม่รู้ครับไม่สู้ออกมาปากเลยมาตั้งเยอะหมดตัวเดียวซื้อได้มันจะมีเบคอนหมูอยู่ครับถ้าเบคอนหมูเยอะแต่ว่าหมูใกล้จะตายแล้วเราต้องรักษาเบคอนไว้หลายพวกหมาตัวหมูป่านี่ก็เลยนะอันนี้ลืมบอกเลยนะครับอันนี้ชื่อเกมว่าหมูคุณแค่เข้าไปใน Google แล้วคุณก็เขียนว่าเกมหมูแค่นี้คุณก็จะเจอถ้าไลฟ์นี้ถึง10,000ผมจะเล่นเกมที่สนุกอีกครับตอนนี้ตายแล้วโดนพวกหมาป่ามาเต็มเลยเราจะได้เอ็กซ์ตร้ากันดูจ่อหมาป่าบ้าตายซะเบคอนก็เหลือตั้งเยอะเราไม่มีวันไปง่ายๆหรอกพี่มีร้านนี้ไม่ขายถูกจริงเท่าไหร่ปะ400-600เนี่ยว่าของแต่งอะนะไอเบคอนเหลือกี่อันแล้วเนี่ยชอบเกียร์อันนี้มีตั้งนานแล้วไม่ไอร้านพี่โจ๊กมีป่ะนะร้านที่พี่โจ๊กไปซื้อมีป่ะนี่อ้วนมีหมดอ่ะถ้าคงพวกพี่ซื้อหมดแล้วจะดูภาพคุณรถอยู่ถ้ารถ500ไทยเอ็มไอ้ไหนหมาป่าไอเอ็มคือใช่ไทยเล็กไงขวานไม้ข้าวเอาไปตัวเลื่อยใหญ่ดูดีออใช่ไหมก็เดี๋ยวคนตอนนี้เราเหลือ5เขาบอกไงว่าไซส์ ไหนตายจุ๊บสนใจไหมแม่จุ๊บสนใจอะไรอ้วนถาดชมนี่เขามีให้แล้วไงเขาแถมแล้วไงอันนี้เราจะไปซื้อเพิ่มมาแกต้องไปดูก่อนว่าเขามีอะไรให้แกบ้างแล้วแกขาดอะไรแล้วบอกแกก็เป็นขาดเงินก็แค่นั้นแหละแล้วก็ไอ้พวกนี้เราเป็นหนังรถเราเป็นหนังบ่อหนังก็ดีเราจะเล่นอีกครับนี่พี่ยังอยากเปลี่ยนบ่อหนังเลยโอ้ยที่ก็ซื้อมาคู่หมดเลยแพงเหรอถ้าเกิดตอนเป็นบ่อผ้าเปลี่ยนเป็นหนังอะแพงไม่รู้ติดมือแต่ว่าถ้ามันมาแล้วมันก็ดีใช่ไหมจ๋อแต่ถ้าเปลี่ยนแพงแต่ว่าพี่โจ๊กอย่างนึงที่เราไม่ชอบเลยคือเวลาพับเบาะอย่างของพี่โจ๊กมันพับได้ครึ่งใช่ไหมอันนั้นพับทั้งเบาะเลยไม่ชอบเลยอ่ะรับไปถ้าพับก็พับทั้งเบาะเลยแล้วก็ไม่รู้จะที่เก็บของจะเยอะไปไหนจุ๊บหลบทันใส่เป็นเพื่อนยังไงใช่สิยังไงต้องมอนจะมาก่อนใส่ยังไงก็จะใส่ยังไงตอนพับตอนไม่ต้องแบบประจำรู้ป่ะเจ้าเรือจะมานะลูกพี่เหรอจุ๊บตอนนั่งกับอาจารย์ก่อนไหมลูกไม่หรอกกลับมาสิงั้นตัวต้องน้องไปนั่งข้างหน้าเอาไปใส่กล่องข้างในไม่ต้องมาจะมาป้าหมาเดินทำไมอ่ะเดินทำไมมานั่งอ่ะไหมอย่ามานะมีเต็มเลยเนี่ยแม่ให้มาเต็มเลยเนี่ยไปขวดเดียวเต็ม2จ่อแล้วก็ที่เดิมก็ไปชนะแล้วขับไปก่อนเลยไม่ต้องไปคอยเจอต้องก็สมชอนบทครับเดี๋ยวจะไปแวะปั๊มน้ำมันก่อนออกไปเลย
จังห แม่ วะ ไปคันไหนอ่ะ ไม่รู้มัวนี่ กับใคร ไม่ไปจะตายเพราะตัวเลื่อยแล้วเนี่ยจะค่อนเหลือ3แล้ว จะเล่นตาในครั้งสุดท้าย นี่เพิ่งมาแล้ว ยิ้มคนหาเรื่องเสียตังค์ เดี๋ยวเขาเหลือ1แล้วกลับไปจ่อมานะที่เดิมนี่ก็ตายแล้วครับ ได้ดาว27ก็พอใครมีแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับ